อุ้ยแม่กว่าจะเป็นวันนั้นนะ น้ำตาสลายเข้ารถเข้าไปข้างในเลยเหรอ เบื้องหลังเราไม่ค่อยได้เห็นอะไรอย่างนี้ เลิศ เท่ ขอบคุณที่ถ่ายมาให้ดูนะคะ ก็ผมเป็นคนแรกนะครับที่ได้มาถึง Impact อุ้ยอะไรเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นพร็อพของใครสักคนหนึ่ง จับ เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยว คือข้างหลังเวทีตอนนี้เขามี โอ้ ฉากอะไรเยอะมาก จ่าย ซึ่งผมก็สงสัยว่า เรามี เท่นะขนาดนั้น ด้วย อะ เหรออุ้ยอันนี้เก้าอี้อันนี้น่าจะเป็นเก้าอี้ของเอสเปรสโซ่แล้วอันนี้เก้าอี้อะไรเนี่ยสีแดงคือผมเป็นคนแรกที่มาถึงเพราะว่าวันนี้เราต้องมาเทสสลิงกันก่อนพอเราต้องมาเทสสลิงกันก่อนเราก็เลยต้องมาเร็วกว่าเพื่อนครับที่เรามาปวดตรงไหนเนี่ย เบื้องหลังเนาะคนไม่รู้กี่ร้อยกี่พันคนนะ คือมันน่าตื่นเต้นเนาะ พอนึกออกว่าแบบสมมติถ้าหน้างานอย่างเงี้ยมันมีแบบ100-200 คนอะไหนจะต้องคนที่ทำพร็อพแต่ละอันที่เขาไม่ได้อยู่ตรงเนี้ย จริงจริง ทำเสร็จแล้วอะ ที่แบบทำส่งมาให้ ส่งมา อะไรอย่างเงี้ยแต่ละอันชุด แต่ละชุดอะไรอย่างเงี้ยที่มันนั่งเย็บปักกันอะ มันหลายแขนง เออ หลายความร่วมมือเวอร์ มันลดว่ะดีใจที่ได้ดูอะไรอย่างงี้มันเนาะลองสั่งดูแบบ มาเห็นกระบวนการอะ อะไรบ้างเนี่ยโย่มันใหญ่จังอะ ใหญ่ไหม เกือบดูดิดู อุ้ยใหญ่มาก รู้สึกว่ามันมีอะไรเยอะมากแล้วมันก็ใหญ่มากตอนนี้ แล้วก็ที่เขาบอกว่าเป็นลิฟต์ต่างๆนานาเราเห็นในรูปมาแล้วก็ไม่เห็นของจริงแล้วก็แบบว่า มันดูยิ่งใหญ่อะมันดูแบบว่ายิ่งใหญ่อะ ว้า คริสมาคริส ชอบอ่ะ ชอบมุมที่น้องๆได้มาเห็นครั้งแรก ได้เห็นเรียกอะ แบบดูดิชอบเห็นรีแอคน้องอ่ะ ทุกคนท่าเดียวกันหมดเลยอะ แล้วมันใหญ่จริงอะ ดิสโก้บอลผมกำลังขึ้นไปพอดีเลยโย่โย่จังยอดเพียวมากเฮ้ยแต่ใคร เฮ้ยมูเล็ก นี่ขนาดแบบแค่กินอาย ทุกคนคือแบบตาตื่นมาก ใหญ่มากเลย ทุกคนเลย แล้วเขาดูเป็นเฟิร์สไทม์ เวทีมันก็ใหญ่แบบขึ้นเลยแล้วใหญ่มากเลยนี่อยู่ตรงนี้ได้ไงนี่ได้ไงเนี่ย ผมตอนนี้ผมอยากเข้าไป เก่งมาก อยู่ตรงเมนสเตจแล้วผมมองออกมาว่า ตอนนี้คือมันตรงครึ่งหนึ่งเราอยู่ตรงนี้ใหญ่มากครับนี่อยู่ประตูด่านแรกในใต้เวทีนะครับโอ้โหมันเอาเรื่องอยู่อ่ะหนึ่งเฮ้ยโอ้โห โคตรใหญ่ มันเล่นเวทีโอ้โหเฮ้ยทำเป็นเล่นใหญ่เลยไปใหญ่จัดโอ้เฮ้ยพี่กลับบ้านได้ปะกลัวกลับบ้านได้ปะตอนนี้ความรู้สึกผมก็คือเหมือน สเตจนะคะตรงชุดกรอง แบบ อะนะคะ บอกไม่ถูกตื่นเต้นมาก นะคะ เอาจริงนะเห็นไอ้จักรลอยไปเห็นน้องเกาะอะไรขึ้นไปสักอย่างนึงก็รู้สึกว่าคอนเสิร์ตนี้เวอร์บางอะไรขาด เวอร์จริงทำดีอ่ะ อินโทรดีอ่ะ first วันที่ไปเจอแพทครั้งแรก คือภาพตอนที่เวทียังไม่เสร็จ เป็นโค้งๆเข้าไปแบบแล้วเห็นนั่นเพราะว่ามันคือภาพแรกที่เราเห็นจริงๆเวทีกำลังทำอยู่แล้วก็มีฝ่ายต่างๆกำลังแบบเคาะความรู้สึกต่อมาคือตื่นเต้นแบบทั้งที่อย่างที่บอกว่าทั้งที่มันยังไม่เสร็จเลยนะแค่จินตนาการว่าอีก 2-3 วันแบบที่นั่งตัวเนี้ยจะแบบเต็มไปด้วยคนที่มาดูเราอะไรเงี้ยก็แบบรู้สึกตื่นเต้นดีใจภูมิใจทุกอย่าง คิดภาพว่ามันจะมีคนมานั่งเต็มอะไรอย่างนั้นแล้วก็เลยแบบสุดยอดเราจะได้ทำมาแล้วนี่คือ Impact Arena นี่คือเวทีของเราแต่ผมก็หันไปถามพี่เขาว่าแบบอันนี้คนดูนั่งตรงนี้เลยเหรอพี่มันใกล้จังเลย ตื่นเต้นแบบคนดูนั่งใกล้ปกติมันไม่ได้ใกล้ขนาดนี้ไงอันนี้มันแบบใกล้มากผมยื่นมือไปจับมือได้เลยอย่างเงี้ย
โอ้เลิศ เอาจริงๆบล็อกมันก็เปลี่ยนแปลงตลอดเลยนะแบบเรามีการแบบเป็นบล็อกกิ้งอีกที่หนึ่ง ผมสีนี้นะ ซึ่งโอเคตอนแรกเราซ้อม แบบ อยู่ใน process ที่ซ้อมอยู่ในห้อง Inter สีขาวใช่ไหมครับหลังจากนั้นเราได้มีการแบบไปซ้อม เสื้อจุฬา ที่ใหญ่ในช่วงแบบท้ายๆแบบก่อน ไม่เอา โชว์แบบประมาณเดือนสุดท้าย ต้องใคร ของเดือนสุดท้าย เอด้วยนะ พอเราลองไปซ้อมดูที่นั่น เราก็รู้สึกว่าแบบโอเค ในการที่เราซ้อมในห้องเล็กไปอะมันไม่พอมันแบบ กระจายทุกคนไปได้ไม่ทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับพอเรามีพื้นที่จริงๆใช่ไหมครับแล้วเราก็ได้ตีตารางทุกอย่างใหม่หมด มันอาจจะไม่เหมือนจริงหรอก แต่มันก็คล้ายๆจริงที่สุดแล้วณวันนั้นที่เราได้ไปซ้อมที่นั่นบล็อกกิ้งก็ถูกเปลี่ยนหลายเพลงเลย ในบางครั้ง 12 คนเนี่ยใน1เพลง position มันเยอะมาก ดังนั้นหมายความว่าในขณะที่ทำ position หนึ่งของอีกคนนึงสารมันอาจจะหลุดได้คือยิ่งคนเยอะก็ยิ่งวุ่นวาย ลิฟต์เพลงนี้จะขึ้นไม่เท่ากันเหรอ หมายถึงว่าช่วงแรกอะไรอยู่สีนะกลับลงมาเท่ากัน พอเริ่มร้องปุ๊บแพทเทิร์นมันจะเปลี่ยนมาเพื่อให้เท่ากันทัน คือมันต้องทัน ไม่ต้องเท่าก็ได้นะคะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวมันจะลงอยู่แล้ว เดี๋ยวเรากระโดดได้ตอนนี้คือจะลงมาถึงพื้นถูกไหม ใช่ มาลงบล็อกกิ้งโชว์ครั้งแรกครับก็ตอนนี้ก็กำลังแบบพยายามดูอยู่ว่าจะเพิ่มอะไรแต่ว่าแบบเหมือนวันนี้มาเห็นภาพโชว์แล้วกันว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าก่อนหน้านี้คือซ้อมร้องอย่างเดียวเลยครับก็วันนี้ก็เหมือนกับมาประกอบร่างให้เขาดู ขอกลุ่มนั้นลูกกลุ่มนั้นไม่อยู่ลิฟต์ A5 เราอยู่กันคนละก้อนขยับเก้าอี้มาอยู่ที่ A1 ตอนนั้นคือหลายๆโชว์มันยังไม่เข้าไปที่เนื้อเราอะไรแบบบางโชว์ต้องใช้เก้าอี้อย่างเงี้ยเรายังจำจังหวะกันไม่ได้เลยแบบจังหวะพีคจังหวะอะไรเก้าอี้อย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันหรือแบบว่าโชว์บางโชว์บล็อกกิ้งมันเยอะมากด้วยความที่แบบเรามี12 คนมันเหมือนเราต้องจำ1เพลงหลายๆบล็อกกิ้งแล้วก็มีอีกกี่เพลงไม่รู้แล้ว12 คน1เพลงมันก็แบบพี่เก็ตว่ามันหลายแบบหลายบล็อกกิ้งมากมันเลยค่อนข้างกวนใจผมแล้วกัน คอนเสิร์ตนี้จริงๆเราซ้อมประมาณ3 เดือนครับส่วนตัวคิดว่าถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้จะดี มันมีหลายๆรอบที่แบบเราคุยกันเองว่าเราอยากตัดช่วงนี้เพราะว่ามันไม่ทันจริงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพี่ยงบอกว่าไม่อยากให้ตัดอยากให้พยายามที่สุดให้มันออกมาให้ดีครับซึ่ง เพราะมันสวยไง ซึ่งพอเราซ้อมไป คิด เรื่ มา อย แล้ว ๆ อะ พอเรามี pressure เรื่องเวลา เราก็ตั้งใจซ้อมมากๆเราก็เหมือนสุดท้ายก็ออกมาสมบูรณ์ครับ อันนี้ ก็ยากแต่ ความลับ Smooth Criminal อันนี้ก็แบบเต้นก็เปลี่ยนเยอะเหมือนกันเราต้องใช้รองเท้าที่มันมีตะปูติดเชือก อันนี้คือรองเท้าตะปูนะครับที่เราจะเต้นท่า Michael Jackson แล้วก็ต้องไปให้ทันเนาะ ลีนเหมือนแบบเอียงตัวไปข้างหน้าเลยแบบเหมือนแบบเป็นท่อนไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ล้มเพราะว่ามันมีตะปูมันมีที่ใส่ตะปูอยู่ตรงส้นแล้วจะมีตะปูอยู่บนสเตจพอเราเข้าไป ลงพอดี ก็จะเอาเนี่ยยังไม่รับตะไคร้ นี่คือความแตกต่างระหว่างการแต่งแต่งโชว์ อยู่มันเป็นช่อง มันมีชื่อค่ายนะเขาเรียกว่าอะไร Anti Gravity Lean Anti Gravity Anti Gravity อันนี้ส้นไม่ยกไปครับนี่ทำตัวเป็นท่อนไม้ทำตัวเป็นท่อนไม้ ผมเริ่มรู้สึกถึงความแตกต่าง จะผลักเหรออลันอ๋อรอรับ เขาทำให้ลงผมไม่แน่ มันจะรู้สึกว่าส้นมันลอยแต่ว่าถ้าเก่งตัวไว้เก่งไว้ เฮ้ย เรากลับขึ้นไป เฮ้ยได้เราลงไปแล้วกดสัก เฮ้ย เฮ้ย เราขึ้นไปเรากลับขึ้นไป ใครวะ เพลงสองไม่มั่นใจครับก็น่าจะเป็นเพลงไมเคิลแจ็คสันมาความไม่มั่นใจมันคือการใช้ตะปูกับรองเท้า กังวลว่าเราจะเตรียมตัวได้หรือเปล่า ก็จริงๆมันจะเป็นรองเท้าใช่ไหมครับแล้วมันจะมีรูตะปูเพื่อเกี่ยวรองเท้าไว้
แต่เราก็ต้องเกรงตัวอยู่ดีถ้าเราไม่เกรงตัวเราก็ล้ม ก็คือมันต้องเอ็นไปด้านหน้าแล้วก็กวนตรง ตอนแรกเราแทบไม่เคยซ้อมกับสิ่งนี้เลยจนใกล้ๆคอนเสิร์ตเราถึงได้ซ้อมอะไรเงี้ยมาแบบปกติมาแบบรอดอแล้วกันนะอะไรวะพี่โยนตรงไหนวะ น้ำมันจะหลุดอ่ะได้ไม่หลุดมันหลุดใช่ปะ เฮ้ยจินมุกเก่งอ่ะ เนี่ยฉันเกี่ยวสาว ความลับซุปเปอร์สตาร์ต่อ ได้นะต้องเปลี่ยนคู่เลยเปลี่ยนคู่ผมได้เลย สไตล์การเต้นอะไรกันคือเรายุคสมัยนั้นของไมเคิลแจ็คสันเขาเต้นเป็นไมเคิลมากคือเรารู้เลยว่าเป็นไมเคิลเต้นเลย ถ้ามันไม่ได้เราไม่เคยเจอแบบท่าอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบมันไม่เคยอยู่ในแบบระเบียบร่างกายเราการเต้นสไตล์ไมเคิลแจ็คสันเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นอะไรบางอย่างมีแบบดีเทลของท่าอะไรบางอย่างซึ่งมันจะต้องเข้าใจมันไม่ได้เหมือนกับสไตล์การเต้นทั่วไปที่น้องเคยเต้นมาดังนั้นเวลาที่น้อยแล้วก็ท่าที่เยอะมากเพราะว่ามันจะมาเต้นแบบเก็บอะไรไม่ได้มันก็ต้องตามออริจินอลแล้วก็มีการครีเอทขึ้นมาใหม่ยืดวิธีปลายตุ่มยืดวิธีปลายตุ่มโอเคหยุดอันนี้ต้องทำกันหมดเลยท่าที่4 5 6 7 8 และ1 2 3 4 5 เต้นกี่คนจำเพลงเดียวกูจะตายแล้วอ่ะนี่อุปกรณ์อีก 4 3 2แล้วออกโอเคแยกมันมีเทคนิคเฉพาะตัวที่เป็นชั้นสูงมากอะไรเงี้ยเราเลยแบบรู้สึกว่าแต่เราสมมติคิดว่าเป็นการเต้นที่ยากแล้วก็ใส่ตะปูแอนตี้กราวิตี้อะไรเงี้ยใช่ป่ะมันไอ2อย่างนี้คือยากสำหรับสมมติคิดไม่นอกนะเนาะแต่ว่าพอมันทำได้มันจะเท่เนาะถ้าไว้ของ ดูแล้วทำไมน้อง โม ไม่อ้วน มัสมีความสู้ แต่ว่ามีความเหนื่อยในความสู้เป็นกู รู้สึ ร้ ก อง ได้ ให้ทุก ว่า วันแน่เลย สู้แต่ว่าก็มีจุดที่ทุกคนแบบ ทำนะแต่ร้อง ไม่ไหวแล้วก็แบบท้อมากแล้วก็แบบบางคนก็เริ่มคิดหาวิธีเอาตัวรอดเพลงรัวเอาตัวรอดอย่างงู้นอย่างนี้แบบเริ่มกลายจากการอันนั้นกลายเป็นการเอาตัวรอดแทนอย่างนั้นมันจะมีช่วงแบบอย่างนั้นแล้วก็ต้องทำยังไงกับโซโล่ตัวเองให้ดีขึ้นต้องทำยังไงกับตรงนี้ให้ดีขึ้นต้องจำทุกอย่างให้ได้หมดพร้อมกันยังไงแบบมันเหมือน1 วันเราไม่ได้คิดถึงทุกอย่างนอกจากคอนเสิร์ตนี้แล้วก็สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตรงนี้มันแบบโฟกัสมากๆเลยผมรู้สึกว่าแบบผมตัดขาดกับโลกภายนอกทุกอย่างเลยแล้วก็โฟกัสแค่ตรงนั้นนะ ผมว่าผมกังวลช่วงเพลงดอกไม้ที่รอฝนผมรู้สึกผมกังวลเพลงนั้นเพราะว่าตอนแรกนึกว่าตัวเองทำได้แบบเหมือนแบบตอนเราร้องปกติตอนแบบอยู่ห้องซ้อมอ่ะมันไม่ต้องแอทแทกขนาดนั้นพอเราไปแบบของจริงใช้ไมค์อะไรเงี้ยพอผมร้องอย่างนั้นมันก็จะแบบคือแบบมันลิ้นพันอ่ะก็แบบรู้สึกกังวลเพลงนี้อยู่ตอนแรกอะคิดว่าจะไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นแต่ว่าพอช่วงกลางๆช่วงระหว่างการซ้อมแล้วมันยังไม่ดีพอเริ่มตื่นเต้นแล้วเริ่มตื่นเต้นว่าแย่แล้วจะได้ไหมเนี่ยสังเกตมาตั้งแต่ในรายการเลยตั้งแต่789อะไรเนี่ยรอบโชว์จริงจะดีกว่ารอบซ้อมแบบเปอร์เซ็นต์แบบเกือบ100%เลยก็ได้เพราะว่าแบบไม่รู้แบบมันมีอะไรบางอย่างในบรรยากาศตอนนั้นที่แบบว่าทำให้พวกเราแบบฮึดขึ้นมาฮึดสู้ขึ้นมาอะไรเงี้ยหรือแบบเพราะว่าตอนซ้อมมันอาจจะแบบจริงๆมันก็ควรจะทำให้ได้ดีตั้งแต่ตอนซ้อมแต่ว่าเหมือนมันแบบการแสดงมันก็ต้องการคนดูอะไรเงี้ยท่านว่ามันควรจะเมกเซนมั้งสำหรับพาร์ทมันเมกเซนนะที่แบบว่าวันจริงพอมีคนดูแล้วมันดีกว่าก ลัวคนดูไม่สนุกกลัวคนดูแบบเล่นโทรศัพท์อะไรเงี้ยหรือกลัวคนดูไม่ได้อินตามเราที่เราไปด้วยอะไรเงี้ยเรากลัวเราพาคนดูไปไม่ถึงจุดที่เราต้องการคือมันและเดี๋ยวผมก็เล่าเรื่องมาเรื่อยๆในคอนเซ็ปต์ของมันโลกสลายโลกมาสีมาโลกอะไรมาเนี่ย
แล้วแค่กลัวคนดูไม่ฟีลอินกับสิ่งนี้อันนี้คือสิ่งที่กลัวอย่างแรกเพราะว่าคือถ้าไม่นับเรื่องการเต้นพร้อมการร้องเพราะการอะไรเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดของการศิลปินอ่ะพี่ยงก็บอกหรือว่าท่านก็รู้สึกเองว่ามันคือการที่จะพาคนดูไปกับเราอันนี้มันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของการเป็นศิลปินพาคนดูสนุกไปกับเราอินกันไปกับเรา เพิ่งรู้ว่าน้องเครียดขนาดนี้ อันนี้คือเอาเลยอ่ะไม่บอกเลยนะ โอ้ยกลัวอุ้ยเดย์หนึ่งแล้วเหรอเรียกว่าวันไหนถูกไปวันแรก วัน2 3เปล่าวะวันเสาร์อ่ะวันที่ 2วันที่2วันแรกวันที่เขามีโมเมนต์ก่อนกัน เขารู้ว่ามันเป็นวันที่คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งนี้ครั้งแรกในชีวิตก็เลยตื่นเต้นมากๆแล้วก็ลุกขึ้นมาไปที่ Impact Arena ครับแล้วก็มีการซาวด์เช็คอะไรอย่างนี้เล็กน้อยเพราะว่าตอนนั้นเรื่องของเทคนิคมันยังไม่เรียบร้อยมันมีการแก้ไขเทคนิคอะไรอย่างนี้หลายรอบแต่ว่าก่อนคอนเสิร์ตเริ่มประมาณชั่วโมงนึงก็ไปลองเทคนิครอบสุดท้ายแล้วก็มั่นใจว่ามันจะออกมาโอเคครับเลยตอนนั้นก็เป็นการที่ทำให้มั่นใจก่อนคอนเสิร์ตเริ่มลงข่าวน้ำแบบภายในเวลา5 นาทีดีครับอาจารย์นี่เป็นวันแรกของทีมแข่ง ให้หัวเบี้ยวไปครึ่งเลย เรามาถึงยิมแพรเราเพิ่งงานเสร็จแพรเราเพิ่งเช็คเสร็จเราจะไปเช็คข้าวร้านกัน แต่ผมต้องจอดโซโล่เพิ่มนะ ผมจอดต่อคุณนะ เพราะรถผมอาจจะเคลื่อนไหวมาก เพราะเมื่อก่อนตีกองก็ติดนะครับผมกองไม่เปิดนะครับ ลูกกินข้าวเสร็จแล้วดีใจว่ะ เต็มพลังดีใจอ่ะอยากกินข้าว สาวก็บิวเวอร์ ออกซิเจน เขาเรียก nebulizer nebulizer เนี่ยเป็นสิ่งที่นักร้องฝรั่งเนี่ยเขาใช้กันมาสักพักแล้วเวลาไปงานที่มันมีสโมกเยอะๆอย่างเงี้ยคอเรามันจะแห้งแล้วกินน้ำไปอ่ะมันไม่ช่วย nebulizer เนี่ยมันจะเป็นละอองน้ำที่เข้าไปในคอโดยตรงแล้วมันทำให้คอชุ่มชื้นนะ ว้าวโอเคเลิศ สิ่งที่มาช่วยให้ข้างในชุ่มชื้น ถ่ายคนดูได้ไหมครับสมองก็เข้าหน้าหนูเต็มๆเหมือนกัน ตลกมากเลยเมื่อกี้คนตกหนักจัดเลยเมื่อกี้คือแพนอันตรายมันหายไปไม่หนักแล้วแพนอันตรายมันหายไปแล้ว แต่ฝนตกหนักจริงวันแรก ทำได้แล้ว พี่ยงไว้ด่วน ที่ทำไมตั้งที่ยิงเป็นแบบนั้น แค่ดูหน้า ไอ้ที่มันยำเอฟเฟกต์บ้าง อันนี้คือเอฟเฟกต์นี่คือลูกคอสบาย ทำไมอ่ะ ที่เป็นเสริมใส่แล้วแบบ สั่นเครื่องสั่นเลย อ๋อตกใจเฮ้ยเอ๊ะกี่ห้อยการใครคะแน่คนไทย100%เรียบร้อยนะ แล้วก็ค่อยๆเดินไปวางพวงมาลัยบนโต๊ะ ต้องยงต้องมา ต้องพี่ยงนี่แหละต้องขอแบบด้วยแรงกล้าเลยอ่ะร้องเสียง รู้สึกโกนกวายรู้สึกว่ามันจะขึ้นแล้วแต่มันยังมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำอยู่เลยแบบต้องวอร์มร่างกายวอร์มเสียงเสร็จแล้วต้องกลับมาทัดหน้าอีกเพราะว่าเหงื่อแตกอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องแบบแต่งเสื้อผ้าที่แบบขยับตัวก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
ก็เลยรู้สึกว่าแบบยากเหมือนกันเพราะว่าเหมือนแบบมันต้องทำอะไรหลายอย่างในเวลาที่มันไม่ได้มากนะ ตอนนั้นเป็นวันที่บาสมีความโฟกัสมากๆเหมือนทุกคนเปิดแบบเนตรวงแหวนตาแบบเป็นอีกเลเวลหนึ่งของตัวเองอะทุกคนตื่นเต้นแต่เก็บเอาไว้อยู่ ตอนนี้เราเหลือไม่เราอีก34 นาที 3 เดือนนะมึง เป็นอุบิเหตุเช่นมีใครเทคนิคมีปัญหาไปหลักเวทีอะไรก็ตามไม่ใช่เรื่องใหญ่ไอ้คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่มันไม่ใช่เรื่องผิด เพราะว่าจริงๆแล้ววันหนึ่งเราก็เป็นศิลปินที่ต้องลีดและบีทุกอย่างเป็นตัวเองณเวลาตอนนี้ต้องเอเนอร์จีต้องมาแล้วต้องไม่หลักข้อมดนตรีต้องมาแล้วก็ไม่ทำอะไรที่แบบเล่นผมเล่นอะไรก็ตามที่ทำให้มันควรแบบคุณแม่หรือควรวิชวลตัวเองโอเคครับผมเชียร์ เฮ้ย first day เฮ้ยเรื่องจริงแล้วอ่ะมึง วันแรกของการโชว์ที่ Impact Arena แต่ดูน้องแบบเงียบไปเลย โอ้ยคนเลย ยกเว้นทางเขาเนี้ย โค้ด ที่ผ่านมาทำได้ดีแล้วกดดันตัวเองครับเต็มที่แน่นอน100%คนเยอะเลย ในหัวคงแบบ ไม่ใช่นะ เนาะ มาตะบอย มองคิดแล้วเรื่องอะไรผิดพลาดที่เราเคยผิดพลาดมาเราต้องลองกินวิธีอาร์ เติมพลัง พลังงานโอ้ยดูอ่ะ โน่นแน่ไม่ได้พูดมากแล้วมีสติเจอปัญหาก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้ากัน ต้องให้กำลังใจกัน 2 คนฟังกันจบที่แพ้ได้ อยากบอกว่าสำคัญสุดคือเราต้องสนุกกับเพื่อนเวลาเราเรียนไปแล้วเราสนุกถ้าเราเรียนต่อที่เราดีแค่ไหนมันก็สนุกได้ใช่ไม่งั้นต้องการความสนุกไล่โดย มันเป็นความรู้สึกที่เราเล่นโพลเนี่ยเรารันทูอยู่อันนี้มาหลายรอบแล้วนะเคยทำแบบเนี้ยซ้ำๆอย่าลืมว่าครั้งนี้เป็นแบบอาจจะแบบเป็นครั้งที่100ของพวกเราแล้วก็ได้แต่มันเป็นครั้งแรกของคนที่มาดู แล้วก็ทุกโชว์อย่างที่ว่าเราเต้นอยู่บัตรเนี่ยที่รีวิวคืออะไรเนี่ยที่แบบว่าเราเต้นหลายรอบแต่ว่าเราพยายามต้องเอากลับมาเพราะว่าคือเราเต้นหลายรอบก็คือเดี๋ยวว่าเป็นที่สำคัญที่สุดแกะไว้ฟองนะครับมาแต่ในสิ่งที่เราทำนะ ผมว่าการบูมเลยที่แบบที่ดีมากๆเพราะ มันมีบางคนจริงๆนะที่เพิ่งมาเจอน้องครั้งแรกที่นี่อ่ะ ภูมิใจในตัวเราแบบก็จะมีคำพูดแบบของเพื่อนอะไรเงี้ยว่าแบบมาให้คนดูมีความสุขกันมาว่าความสุขให้คนดูกันแล้วก็มีแบบพวกเราอยู่ข้างถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ไม่เป็นไรแบบมีพวกเราอยู่2 คนเลย สุดท้ายนี้ในเน็กซ์แลนด์ที่จนจบโชว์สุดท้ายจะฟีลลิ่งนะอย่าลืมที่สบายบอกไดนามิกได้ใช้แรงอย่างเดียวใช้ไดนามิกในการทำตั้งแต่ทาง ไม่ไหวแล้วอ่ะมันจะผ่านไปแล้วแต่รู้สึกไม่ไหวแล้ว มันจะได้ช่วยโชว์ที่เหลือของเราด้วยมีอินเนอร์ได้แต่ว่าอย่าล้นจนคุมอะไรไม่ได้อะไรถามว่าเล่นสนามเด็กเล่นอยู่กับคนดูแล้วก็อยู่กับตัวเองดีต่อไปอันนี้มาครับ เฮ้ย ทำได้อยู่ เฮ้ยป้าเป็นลมนะ เย้ ลุยคนลุกวิทยาเขาทำดีนะฉันชอบ มันดูแบบ
กินมันเท่อะลองไทย เขาลุกใหม่นะวันนั้นอะลุกไทยวันเนี้ยสั้นเลยก็ต้องนั่งเหมือนกันปะอุ้ย ทรงพลังรู้แต่หันหลัง อุ้ยแล้วสูงมากพิมโอ้ยเชี่ยคนโฟกัสไม่เก่งว่ะไม่รู้แบบคมมาก พี่เดชให้เขาหน่อยพี่เดชซ้ายเลยครับเปิดนี่มาเชียร์กันก่อนว้าวนี่ธรรมดาที่ไหนล่ะโลกผมไอ้บุ๊กเป็นจัด ปิดท้าย โอ้อยากความเท่ที่ข้างล่างเราจะได้เสียงกรี๊ดจากแฟนๆระหว่างแล้วก็แบบได้เสียงกรี๊ดมาเรื่อยๆรอเราอะไร ตื่นเต้นมาก ทำออกมาให้ เรื่องจริงแล้วอ่ะวิทยาขึ้นอ่ะ รู้สึกไงก็ปล่อยไป ปกติเราจะมีการแบบคุยเล่นกันกว่านี้ อันนี้ทุกคนดูอยู่กับตัวเองดูแบบคิดถึงแต่สิ่งที่ต้องทำบนเวที เพื่อนยิ้วเพื่อนแบบตบแขนเพื่อนตบหลังเพื่อนให้กำลังใจทุกคน เอาจริงความรู้สึกคือการปนระหว่างความตื่นเต้น แต่ว่าพอคิดไปคิดมามันก็เหมือนแบบเป็นอีกสเต็ปหนึ่งในชีวิต หรือว่ากำลังจะเต้นอยู่ตรงนี้จริงๆเหรอวะ เห็นภาพเป็นหอมืดๆที่มีแสงไฟระยิบระยับแต่ว่ามีสูงขึ้นไปแบบมันไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวมี2 ชั้น 3 ชั้นแล้วก็เป็นไฟจากในข้อมือ เป็นจุดๆๆๆเต็มเลยคือตอนนั้นเหมือนเราอยู่ในโลกแบบโลกของอวกาศเรื่องดวงดาวเลย แต่รู้สึกว่าแบบกำลังยืนเชิดอกกับคนอีก10,000 คนอะไรเงี้ย ตอนนั้นเหมือนกำลังจะไปสงครามสักอย่างความรู้สึกอะเราด้วยชุดด้วยเสียงวิวด้วยแบบว่าแสงสีส้มๆที่แบบเห็นกันข้างๆรู้สึกว่าเหมือนเรากับเพื่อนเราจะแบบไปลุยไปใส่อะไรสักอย่าง เอาแล้วเอาจริงแล้วเพราะว่าโพสิชั่นสวยเนาะมันไม่ทื่ออ่ะใจกูจะขาดเยวันแรกคือ ว้าวมันใหญ่ขนาดนี้เลยวะ ภาพแรกที่เห็นคือเห็น Impact แบบ Full House ที่แบบ
เต็มไปด้วยไฟสีแดงผมอยากติดกล้องไว้บนหัวตอนที่แบบขึ้นเป็นเพลงแรกเรารู้สึกเราภูมิใจมากที่เราได้อยู่ตรงนี้ เห็นแสงจากเพลงมิสแมนของคนดูก็เอาจริงว่า คนดูก็จะเป็นหลง มันแบบสีมันชุดชาดขนาดนั้นเพราะก่อนหน้านี้เราไม่มีทั้งไฟเราไม่มีริสแบนเวลาเราไปโชว์ที่ไหนก็ขึ้นไปเห็นมันแบบโอ้โหแสงคิววิววับเลยแล้วมันก็ส่งพลังมาให้มันทำให้เราแบบมันมั่นใจอีกขั้นหนึ่งนะ ความรู้สึกครั้งแรกก็คือแบบมาแล้วนะ คือแบบว่าแบบทุกคนเห็นทุกคนก็กรี๊ดถึงพวกผมจะใส่อินเอียร์อยู่อาจจะไม่ได้ยินอะไรมากแต่ก็รู้เลยว่าแบบถึงแบบจะไม่ได้ยินอะไรเยอะขนาดนั้นแต่ว่ารู้เลยว่าพลังงานที่ออกมามันกระแทกหน้าถ้าเสียงไม่ดังมากเสียงมันไม่เข้ามาในหูแต่ว่าวันนั้นรู้สึกว่าแบบเหมือนเสียงคนดูแบบเข้าใหม่เลยแบบเข้าใหม่แล้วเข้าหูเราอีกทีนึงอะไรแบบก็รู้สึกว่ามันมีผลทางจิตใจในการเล่นละครแล้วกันพอเห็นคนเยอะขนาดนั้นก็รู้สึกแบบใช้คำว่าอะไรดีมันตื้นตันใจ ตรงนั้นมันเป็นสปอตไลท์ที่แบบส่องมาที่หน้าเราแล้วทุกคนก็เริ่มกรี๊ดเริ่มแบบว่าโหนี่คือเราในร่างนักรบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรียกว่าแบบเขินๆมากัน ถ้าให้พูดจริงเลยคือเหมือนแบบว่าเทคแหละรู้สึกว่าเทคบรรยากาศนั้นแล้วพอมันมีบรรยากาศนั้นมันทำให้โชว์มันต่างจากตอนมาทัวร์บ้าง มันไม่เชื่อมันไม่ค่อยเชื่อแล้วนะว่าแบบโอ้โหเราทำได้ไงวะเนี่ยรู้สึกว่ามันมีคนแบบมารอดูเรามาเชียร์เรามากขนาดนี้เลยมันเป็นความรู้สึกแบบเหลือเชื่อมากกว่าเพราะมันแบบมันเร็วมากสำหรับพวกเรามีแบบเร็วมากจริงๆ อึ้งเลยเพราะว่าเป็นการเห็นคนดูเต็มฮอลล์จริงๆครั้งแรกเลย พี่ยงบอกว่าอยากได้คอนเสิร์ตแบบซีนิมาติกตอนแรกพี่ก็บอกกล้อง12ตัวแล้วพอผมมานั่งคิดมานั่งวางแผนดูมันจบที่32ตัวโดยที่ไม่ได้รวมกล้องข้างหลังเวทีอีก10กว่าตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็40 กว่าตัว เราจะถ่ายกล้อง32ตัวยังไงให้ทุกอย่างมีคุณภาพที่โอเคและ40,000กันทั้งหมดแล้วก็กล้องเหล่านี้ต้องเหมือนกับมีความสามารถในการแคปเจอร์เรื่องราวในที่แสงน้อยได้ดีจริงๆด้วยก็เลยแบบเลือกกล้องโซนี่มาเพราะตัวเองแบบใช้กล้องนี้บ่อยแล้วก็รู้ว่ามันรอดในทุกแบบไม่ว่าจะกลางวันกลางคืนอ่ะน้อยมันน้อยมากโซนี่นะคะคือพี่ยงบอกว่าเวลาที่กล้องคอนเสิร์ตที่ดีเนี่ยมันควรจะเห็นโมเมนต์บางอย่างที่คนดูไม่เห็นแล้วผมได้เห็นโมเมนต์บางอย่างที่คนดูไม่เห็นจริงๆอย่างเช่นแบบพอน้องเพอร์ฟอร์มไปเรื่อยๆใช่ป่ะแล้วมันจะมีบางจังหวะที่เหมือนน้องแบบไปอีกเลเวลนึงแล้วเราก็มองภาพแคบของน้องเขาแล้วเราก็แบบเฮ้ยนี่คือเด็กคนนั้นใน789อ่ะน้องสุดมากเลยจนเดี๋ยวร้องไห้พยายามไม่อะไรเนี่ยรู้สึกว่าโชคดีที่พอเราเป็นเหมือนช่างภาพที่แบบอยากทำให้งานมันดีแล้วมันก็เลยมาเจอศิลปินที่อยากทำให้งานเขาดีแล้วเวลาทำงานอะไรพวกเนี้ยเราเจอคนแบบเนี้ยมันทำให้เราไม่เหนื่อยมันทำให้เรามีกำลังใจในการทำต่อไปด้วยแต่รักเธอคนเดียวณโมเมนต์ที่ตอนเขาพี่ชมเนี่ยความตื่นเต้นความเรียกว่าความโลภหรือเปล่าความโลภความลนก่อนหน้านี้ที่มีไม่มีเลยได้กลับมาใช้เวทีแล้วแบบเป็นตัวเองเลยที่แบบไม่ต้องลนความฝันที่เรามีเอาจริงๆมันก็แบบคอมพลีทประมาณนึงแล้วแหละแต่ว่าเหมือนผมก็ไม่ได้อยากแบบพอใจในแค่นี้แต่ว่าที่ไม่ได้อยากพอใจแค่นี้เพราะว่าอยากให้ตัวเองเดินก้าวต่อไปได้อีกเยอะๆแล้วก็อีกไกลรู้สึกดีใจที่แบบพวกเราทั้งสองคนแบบเป็นแบบรอยยิ้มให้กับคนได้แบบเป็นความสุขให้เขาได้คือไม่รู้ว่าพวกผมมีดีอะไรขนาดนั้นแต่ว่ารู้สึกว่าการที่แบบทำให้แบบว่าบางทีเขาเขียนมาแบบว่าแบบทำให้วันดีๆของเขาแบบวันนี้คือยิ้มแรกเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบเป็นเรื่องดีๆของเขาแบบในวันนี้ที่แบบเขามีอยู่เรื่องเดียวอะไรเงี้ยมันเป็นความรู้สึกแบบไม่รู้มันแบบมันยิ่งใหญ่มากสำหรับที่แบบว่าการที่แบบมันยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วสำหรับมิวคือการที่แบบทำให้คนหนึ่งมีความสุขได้ใครที่ถือโทรศัพท์อยู่ก็ชูขึ้นมาได้หรือเปล่าล่ะช่วยกันเลยเปล่า20,000
คิดว่าไม่เห็นนะฮะท่านกายคิดไม่เห็นนะชั้นล่างเห็นหมดนะดูขึ้นมาตกเป็นภาพแรกว่าฉันมันเสร็จแล้วโดนตกไปแล้วแกยอมที่ใจ Don't you skip and open your mind Feel good, feel good ไม่ใช่จะเต้นไม่คุ้มเล่นครั้งเราคิดสักครั้งจับแต่ร้ายไม่ครั้งทุกคนไม่จะมีแทนทุกครั้งเธอแค่ถ่ายแบบคนทุกเธอดันบันครบเสียส่วน I wanna be a better ก็ไม่รู้ว่าฉันจะมีสิ่งไหนเธอก่อนจะเลี้ยวก่อนจะโดนใจเธอจะเลี้ยวก็เธอคือไลฟ์แต่ว่าเป็นคอนเสิร์ตที่มีแคนวอล์กเป็นตัวอยู่ใช่ไหมจริงแล้วเราอยากแบบเดินเข้าไปใกล้คนดูมากที่สุดรู้สึกว่ามันแบบใช่เอาจริง แต่มันเห็นน้องฉันเราจะหาเมนเราเจอไง ใช่ ที่แบบเราเข้าไปเล่นกับคนดูได้ใกล้มากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกเข้าถึงมากๆมีฟีลลิ่งหนึ่งก็คืออยากแบบอยากปีนเข้าไปเล่นกับเขาเลยด้วยซ้ำ วันนี้โคตรมันเลย ขอบคุณทุกคนที่มายิ้มให้กับพวกเรานะรักทุกคนมากๆจริงๆ เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกที่เราเข้าไปใกล้โบราณมันทำให้มันสนุกอ่ะหมายถึงว่าพอมันเป็นอังกอร์มันไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรแล้วอะเราแค่รู้สึกว่าเราอยากเข้าไปหาความรู้เราอยากชมร้องเพลงเราอยากสนุกกับอะไรอย่างเงี้ยสนุกมากภาพที่เห็นที่มองไปก็คือแบบเด็กผู้ชายวิ่งเล่นกันทั่วคอนเสิร์ตเปลี่ยนจากส่วนสาธารณะเป็นเวทีคอนเสิร์ตเป็นเพลงที่เหมือนแบบเพลงสุดท้ายที่เหมือนแบบเป็นตัวแวมอัพของคอนเสิร์ตมันว่าแบบเมื่อไหร่โชว์มา20 กว่าเพลงแล้วมันเพลงสุดท้ายแล้วเป็นเพลงที่เหมือนแบบได้วิ่งไปทั่วเวทีเลยแล้วได้เจอแฟนๆเขารู้มุมเพราะว่าเราก็วิ่งกันกระจายมีกัน12 คนแล้วก็วิ่งกระจายทั่วอยากวิ่งไปไหนก็ไปไม่ได้มีบอกกิ้งฟิกว่าจะต้องเต้นตรงไหนหรืออะไรยังไงก็เลยเป็นเพลงที่พวกเราชอบที่สุดเป็นเพลงที่สนุกด้วยแล้วก็คิดว่าแฟนๆน่าจะชอบเพลงนี้ วิ่งกระเบกไหมครับ เฮ้ย ใครตัวโดนครูเหรอ โอ้โหไม่เยอะขนาดนั้นน่ะโอยประสบภัยเก่งมาก กางเกงเลิศดี หาเป็นไงเย้เก่งมาก ขี้มองขึ้นไม่เอาเลยเอาจริง น้องเหงื่อท่วมเลยวันแรกวันแรกไปต่อ เขินไง ใช่ ส่วนของพี่มันเหมือนแบบโล่งคืออาจจะมี3 วันใช่ไหมครับแต่ผ่านไป1 วันมันสำหรับผมมันเหมือนแบบมันเรามาทำได้แล้วอะไรเรามาทำได้แล้ว รู้สึกว่ามันคลายความเครียดคลายความแบบกังวลที่เรากังวลมาว่าสุดท้ายเราก็ทำได้นะ แต่ว่า
เหมือนเรายังรู้ว่ามีอีก2 วันเราก็จะแบบพยายามแบบไม่ได้แบบปล่อยวางทุกอย่าง ยังไม่ได้ปล่อยสุดความสะใจนั้นออกมา เพราะว่าเหมือนเรายังรู้ว่ามีอีกตั้ง2 วันเราต้องทำให้ดีมากๆ เติมพลังลุกเติมพลังรู้สึกดีแทนอ่ะทุกคนก็เงียบเพราะว่ามันเหนื่อยมากเอ้าจบแล้วเหรอบ้าไปแล้ว เครดิตดอกกลัวพลาดดูไปก่อนแล้วกันเอาไปลง Netflix ยังได้เลยนะเนี่ยอะไรเงี้ย4 คนเองพูดขนาดนี้ฮะต้องไหนต้องไหนขอบคุณค่ะเป็นเชื่อตามยิ้มให้เธอ step back เบื้องหลังคนแบบเดี๋ยวน้องเลิศนี่แหละผลงานชิ้นเอก คนเยอะมาก ว้าว คิดมาแล้วเฮ้ยประทับใจอ่ะดีจังมีอะไรอย่างงี้ให้ดูด้วยดีอ่ะเฮงรู้สึกว่าเหมือนเป็นการโปรโมทในอนาคตได้ดีมากๆอะไรเงี้ยถึงแม้แบบว่าเราเฮงเองจะไม่ได้สัมผัสถึงการได้ไปดูคอนณวันนั้นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการที่การที่เราได้เห็นกระบวนการตั้งแต่แบบว่าพีโพสแล้วรู้สึกแบบมันยิ่งกระตุ้นละเอียดมากกระตุ้นทำให้เรารู้สึกว่าอยากไปเห็นหน้างานจริงๆอ่ะว่าแบบจริงๆแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นจะได้รับ energy อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าทุกรายละเอียดมันมีดีเทลที่แบบว่าลึกเข้าไปอีกเลยอ่ะชอบมันลึกซึ้งใช่คือการที่เขามาแบบว่าแบร์ให้เราเห็นแบบทุกกระบวนการจริงๆอ่ะแบบว่าลึกด้วยนะนี่พูดเลยในฐานะที่ทำเบื้องหลังอะไรเงี้ยนี่ถือว่าให้เห็นลึกอยู่นะอะไรที่เกี่ยวกับน้องหรือแม้กระทั่งแบบความคิดหรือทีมที่ใกล้ชิดน้องอะไรเงี้ยให้ซีนเยอะมากให้แบบให้มาพูดถึงกระบวนการทำงานแบบละเอียดมากๆแล้วก็บอกปัญหาอะไรหลายอย่างให้เรารู้ด้วยว่าเฮ้ยมันไม่ได้แบบสมบูรณ์แบบนะมันไม่ได้สมบูรณ์แบบตั้งแต่วันแรก day 1 นะแม้กระทั่งน้องเราจะขึ้นเวทีอ่ะมันก็ยังไม่เรียบร้อยขนาดนั้นเลยแต่มันต้องเอาแล้วอะในแง่ของแบบคุณค่าอะไรเงี้ยมันมีคุณค่ามากแล้วก็อย่างที่เฮงบอกเชื่อว่าหลายๆคนที่มาดูผลงานอะก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาทุ่มเทกันขนาดนี้อะไรเงี้ยแบบอยากไปเห็นเวทีจังว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเชื่อว่าน่าจะมีอีกหลายคนที่แบบคิดแบบเฮงเนาะแล้วเขาทำแบบว่าด็อกออกมาดีมากอะด็อกเมนต์ออกมาดีมากจนทำให้เรารู้สึกว่าอยากเห็นจริงๆแล้วก็ทุกกระบวนการตั้งณวันที่เราดู EP 2อะรู้สึกว่าเขารันทรูกันใช่ไหมเรารู้สึกเห็นกระบวนการตอนที่เขาแบบว่าเขาต้องจัดการ12คนใช่ไหมศิลปินและมีถึงทีมงานที่เป็นแบ็กอัพอีกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าถ้าเกิดมันมีปัญหามันเป็นโดมิโนอ่ะรู้สึกว่ามันต้องจัดณวันที่ได้มาซ้อมกันแบบห้องซ้อมใหญ่อะไรก็รู้สึกว่ามันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าคนทำงานคือแบบว่าเก่งมากจริงๆอะไรนะเพราะงานเขาใหญ่มากจริงๆอ่ะพอดูพี่ดูจบใช่ไหมพี่รู้สึกว่าพี่คุ้มค่าบัตรที่พี่เสียไปใช่ณวันที่ไปคอนเสิร์ตวันนั้นนะพี่แค่รู้สึกว่าพี่คุ้มกับความสุขที่ได้รับแล้ววันนี้เราได้เห็นการทำงานเบื้องหลังอะไรต่างๆแล้วอะเห็นความเต็มที่หรือว่ากระบวนการต่างๆแล้วรู้สึกว่าคุ้มกับเงินที่เราเสียไปวันนั้นเลยอะมันคุ้มสุดคุ้มแล้วแล้วมันแบบว่าซาบซึ้งตรงที่แบบว่าเราก็รู้พื้นฐานอยู่แล้วแหละว่าการทำงานที่มันยากและมันใหญ่ขนาดมันมีการกดดันแบบไหนอะไรเงี้ยซึ่งวันนี้เราก็ได้มาเห็นจากปากหรือว่า
ได้แบบว่าได้มีคนมาการันตีความยากลำบากในการทำงานของน้องๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นความกดดันของตัวน้องเองอย่างที่แบบว่าจังได้พูดไว้ว่าแบบว่าผมต้องตัดขาดกับสิ่งรอบข้างไปโดยปริยายเลยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าต้องมานั่งโฟกัสแบบการทำงานการทำคอนเสิร์ตครั้งนี้การซ้อมกับตัวเองการซ้อมกับทีมแล้วก็ไหนจะเรื่องส่วนตัวการเรียนหรือการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันแบบว่าทุกคนต้องทำทุกอย่างพร้อมๆกันในเวลานั้นน่ะอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ได้มีเวลาเยอะ3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยแบบทุกคนคือแบบเก่งมากจริงๆมันต้องเป้าหมายเดียวกันเนาะเพราะว่าคือเอาจริงอะงานที่มันยากที่สุดคืองานที่คุยกับคนเราคิดดูว่าเบื้องหลังกว่าจะเป็นบัตไลท์เดอะเวิลด์เนี่ยมันมีคนไม่รู้กี่ร้อยคนที่ต้องทำงานร่วมกันเราคุยกันแบบงานเล็กๆไงเนี่ยพี่เคยทำแบบ50 กว่าคนอะที่พี่ต้องดิวด้วยอะพี่รู้สึกว่าพี่ปวดสมองแล้วนะเพราะว่าแบบแต่ละคนเข้าใจมันไม่เท่ากันแต่ละคนเขาเรียกอะไรนะบางทีเอาจบมาคนละสถาบันภาษาที่พูดอ่ะก็ไม่เหมือนกันแล้วแบบว่าเราอ่ะหมายถึงว่ากล้องตัวนี้นี่แหละแต่มอเราเรียกแบบนี้อีมอเรียกไอมอเราเรียกอย่างนี้เอ้าเริ่มงงแล้วเริ่มเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาจูนกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วนี่ไม่รู้กี่ร้อยคนอ่ะเขาดีลกันมาจนถึงภาพนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยฉันก็รู้สึกว่าแบบสุดๆแล้วนะแบบขอบคุณพี่ยงนะมันปลื้มปริ่มมากอะดูไปแล้วรู้สึกว่าน้ำตาซึมอะไรก็รู้สึกภูมิใจมีความภูมิใจแบบด้วยความที่เราแบบติดตามมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่รายการ789เราเห็นแบบว่ากระบวนการทุกก้าวของเขาถึงแม้เราจะเห็นแบบความสมบูรณ์แบบมาแล้วผ่านจอผ่านงานต่างๆอย่างเงี้ยแต่พอเราได้มาเห็นกระบวนการเบื้องหลังปุ๊บมันยิ่งทำให้เรารู้สึกซาบซึ้งและรู้สึกลึกซึ้งไปกับความสัมพันธ์ที่เรามีต่อศิลปินของเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่เราได้มีส่วนร่วมไปได้มองเห็นว่ากว่าน้องจะมาเป็น1 เพลงเป็น1 คอนเสิร์ตอะไรเงี้ยน้องจะต้องผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมันให้เราแบบอินมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกอ่ะฟูลฟิลเนาะใช่คนทำงานวันหลังแค่เห็นข้างหน้าเบื้องหน้ามันทุกคนอ่ะออกมาดีมากแล้วอ่ะถึงแม้ว่าภายข้างในมันมีปัญหาอะไรกันมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีอ่ะเฉพาะหน้าไปก่อนต้องทำให้ดีที่สุดอ่ะต้องแบบออกมาแบบไม่มีอะไรอ่ะแต่อย่างที่พี่ยงบอกว่าแบบขึ้นไปแล้วแบบทุกอย่างที่เป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับไมค์แสงสีเสียงไม่ต้องไปยุ่งมันไม่เกินความสามารถของพี่ๆเขาอันนี้เป็นคำที่จริงมากนะเพราะว่าเวลาพี่แบบเคยทำสเตจเงี้ยพี่ก็จะบอกแบบไม่ว่าจะพิธีกรหรือแม้กระทั่งนักแสดงดาราถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ขึ้นเวทีมาบ่อยๆแต่ทุกครั้งที่มันเปลี่ยนสถานที่หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความตื่นเต้นใหม่ๆเกิดขึ้นมาเสมอพี่ก็จะบอกเลยว่าแบบอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับการที่เราต้องขึ้นไปแสดงข้างบนอ่ะทิ้งเลยเชื่อมั่นขอให้เชื่อมั่นในตัวพี่และทีมงานทั้งหมดทุกคนเอาอยู่และทุกคนพร้อมจะช่วยกันทำให้บนเวทีแบบดีที่สุดอะไรเงี้ยมันถึงคลายความกังวลได้บ้างเพราะบางคนเขาจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดอันนี้มาแล้วมันจะยังไงอะไรเขาจะคิดเยอะแน่แบบเฮ้ยแล้วถ้าเกิดเราพลาดตรงนี้แล้วมันจะยังไงต่ออะไรเงี้ยเราก็ต้องบอกไม่ต้องอะไรโฟล์เลยแบบนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ฉันชอบประโยชน์ของพี่ยงมากที่แบบว่ามันไม่เกินความสามารถพี่เขาแบบปล่อยเลยทำหน้าที่ของตัวเองทุกคนมาทำหน้าที่ของตัวเองคือจบแล้วสิ่งที่ชอบอีก EP 2ก็คือแบบว่าชอบแบบรีแอคในการเห็น first impression ในการเดินเข้าฮอลล์รู้สึกว่ามันทำให้เราแบบขอบคุณจับไว้อะขอบคุณที่ถ่ายไว้อะรู้สึกดีอะเราได้เห็นแบบว่าความยิ่งใหญ่จากสีหน้าของน้องอะนะคือสิ่งที่แบบอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ชอบมากๆใน EP 2จริงEP 3จะเป็นยังไงนะEP 3มาคงต้องเป็น Day 2 Day 3อุ้ยแล้วเดย์สุดท้ายไม่แบบหมายถึงว่า EP สุดท้ายต้องไอ้นี่แน่เลยอะอะไรอะยังไม่รู้เลยแบบมีความแบบว่ารีแคปหรือความแบบซึ้งความประทับใจอะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้เราแบบนี่แค่แบบ EP 2ยังรู้สึกทำให้เราตื้นตันได้ขนาดนี้อะต้องมารอติดตามดูนะขยันตัดขยันฟุตขยันทำเรื่องราวเนาะเอาจริงตอนเนี้ยเหมือนดูซีรีส์อะแบบซีรีส์จริงๆอะเพราะว่าโมเมนต์ที่น้องที่น้องเฮงบอกว่าทางชอบที่เป็นเรียกน้องๆอ่ะมันเห็นถึงการเรานึกถึงการ์ตูนญี่ปุ่นที่เราชอบดูอ่ะที่เวลาไปถึงแบบการแข่งขันหรือเป็นอย่างมันจะมีเรียกแบบตาวาวๆเลยเกิดขึ้นอ่ะใช่เลยอ่ะน้องๆเหมือนแบบส่งมาถึงอารมณ์นั้นจริงๆเลยอ่ะนั่นแหละดีเดี๋ยวรอดู EP ต่อไปเนาะว่ามันสิยังไงก็ติดตามกันไปต่อนะครับกับ Buzz Light the World
ด็อกิเมนทารี ใช่ นะ ยาวๆอยู่แล้วเราก็ทำเรียนต่อไปนะ ใช่ แล้วเราก็มีรายการของบัตร ใช่เป็น สงกราน สมาชิ ต์ กสงกรานต์ด้วยนะ เพราะว่าช่วง ใกล้ นี้ก็ช่วงสงกรานต์ไง ใช่ควันหลงสงกรานต์หน่อย ใช่ นะ ก็ คะ คอยติดตามกันนะครับ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญก็คือกด กระดิ่ง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ